ลองจินตนาการว่าคุณกำลังจะไปงานปาร์ตี้ที่สำคัญมากๆกับคู่ของคุณ คุณเองอยากใส่รองเท้าสีดำ แต่คนรักของคุณอยากให้คุณใส่รองเท้าสีน้ำตาลแทน คุณจะเจรจาในสถานการณ์นี้ยังไงครับ หลายคนเชื่อว่าการเจรจาที่ต่างฝ่ายต่างได้หรือได้กันคนละครึ่งคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณเองก็คิดแบบนั้นด้วยใช่หรือไม่ครับ ถ้าใช่แล้ววินวินในสถานการณ์นี้คืออะไร คุณจะใส่รองเท้าข้างหนึ่งสีดำและอีกข้างสีน้ำตาลหรือเปล่า ฟังดูของหน้าตลกใช่ไหมครับ นั่นเองก็คือสิ่งที่คริสวอตคิด เขาไม่เชื่อในแนวทางที่ต่างฝ่ายต่างได้คริสเป็นผู้เขียนหนังสือขายดีใน New York Times ชื่อหนังสือว่า Never Split the Difference Negotiate as if your life is depend on it คริสเคยทำงานเป็นนักเจรจาตัวประกันให้กับ FBI มานานกว่า 20 ปี โดยต้องรับมือกับผู้ลักพาตัว โจรปล้นธนาคาร และผู้ก่อการร้ายสุดโต่ง เขาค้นพบว่าความรู้จากการเป็นนักเจรจาตัวประกัน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในกับชีวิตส่วนตัว และสถานการณ์ทางธุรกิจที่หลากหลาย เนื่องจากพื้นฐานของการเจรจาของมนุษย์นั้นเหมือนกันในแทบจะทุกสถานการณ์ โดยไม่ต้องคำนึงถึงอายุ เพศ และเชื้อชาติ การเจรจากับผู้ก่อการร้ายและการเจรจากับนักธุรกิจนั้นก็ยึดหลักการเดียวกันได้ ในชีวิตประจำวันเราเจรจากันอยู่ทุกวัน อย่างเช่นเวลาที่คุณพยายามให้เด็กเข้านอนเร็วขึ้น หรือเมื่อคุณเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนของคุณไปร้านอาหารอีกร้านหนึ่งที่คุณชอบมากกว่า ชีวิตทั้งหมดของเราขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรอง และคริสบอกว่าการเจรจาไม่ใช่เรื่องแค่ทางของคุณหรือทางของฉัน การเจรจาคือการหาทางเลือกที่3ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุข ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าลูกของคุณกำลังแย่งช็อกโกแลตกันและแบ่งกันได้ไม่ลงตัว มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะตัดแบ่งแบบไหน เพราะสุดท้ายจะลงเอยด้วยความไม่พอใจที่คิดว่าอีกฝ่ายได้มากกว่าอยู่ดี ทางที่3ในสถานการณ์นี้คือบอกให้เด็กคนหนึ่งเป็นคนแบ่งช็อกโกแลตให้เท่ากัน ส่วนอีกคนได้สิทธิ์เลือกก่อนเป็นคนแรก ในพอดแคสต์นิววีรชัยวันนี้ผมจะมาเล่าบทเรียน5ข้อจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งจะช่วยคุณเจรจาได้เก่งขึ้นแน่นอนครับบทเรียนที่1เริ่มต้นที่ความเข้าใจทุกการเจรจาเริ่มต้นด้วยหลักสากลที่ว่าคนทั่วไปอยากรู้สึกว่าได้รับความเข้าใจและยอมรับการตั้งใจฟังแน่นอนว่าเป็นวิธีพื้นฐานที่ง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพที่สุดโดยการตั้งใจฟังคุณกำลังแสดงความเข้าอกเข้าใจอย่างจริงใจและความปรารถนาที่จะเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังเผชิญอยู่แน่นอนว่ามันฟังดูง่ายแต่คุณไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าหลายคนล้มเหลวที่จะฟังเมื่ออีกฝ่ายพูดอยู่เพราะแทนที่จะตั้งใจฟังพวกเขามัวแต่คิดว่าตัวเองจะพูดโต้ตอบว่าอะไรพออีกฝ่ายหยุดก็เริ่มเสนอความคิดเห็นต่อแบบทันทีแบบไม่สนว่าคู่สนทนาเพิ่งพูดอะไรออกไปในขณะที่อีกฝ่ายเริ่มคิดในใจว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ฟังฉันพูดแม้แต่คำเดียวผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังของผมต้องผ่านประสบการณ์แบบนี้มาบ้างเช่นกันแน่นอนครับบางครั้งคุณพูดกับใครสักคนอยู่แล้วรู้สึกเหมือนคุยกันคนละเรื่องในการเจรจาหลายๆครั้งคนมักตะคอกหรือขึ้นเสียงใส่กันเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการรับฟังหรือไม่ได้รับความใส่ใจจากคู่สนทนาและนี่คือ3สิ่งที่คนต้องการในการเจรจาต่อรองนะครับ 1. คืออยากถูกเข้าใจ 2. คือได้รับความเคารพและหลังจากนั้นถึงจะต้องการได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาหากคุณทำพลาดเรื่องการตั้งใจฟังก็อย่าคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในการต่อรองครั้งนั้นๆเลยครับบทเรียนที่2การเจรจาไม่ใช่การต่อสู้แต่เป็นการค้นพบคนที่มองการเจรจาเป็นการต่อสู้มักจะรู้สึกหนักใจกับความคิดในหัวของตัวเองและในความเป็นจริงก็คือการเจรจาไม่ใช่สงครามแต่มันคือการค้นหาเพราะเป้าหมายคือการเปิดเผยว่าฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นเงินเวลาการยอมรับและความเคารพหรืออื่นๆและเพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้คุณคริสก็ได้แนะนำกลวิธีต่างๆไว้โดยอย่างแรกเป็นสิ่งง่ายๆคือแค่ยิ้มเพราะเมื่อคุณยิ้มให้ใครสักคนมันเหมือนการเชื่อมต่อไปที่สมองของเขาทันทีและจุดประกายความคิดเชิงบวกให้เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ในอารมณ์เชิงบวกเราจะฉลาดขึ้นอีก 31% ซึ่งหมายความว่าถ้าเราอยู่ในภาวะอารมณ์ด้านลบมันจะทำให้สมองเราทึบลง 30% เลยทีเดียวเช่นกันนะครับกลวิธีที่2คือการสะท้อนคำหรือ mirroring ซึ่ง mirroring คือการพูดซ้ำ3คำสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของสิ่งที่คู่สนทนาเพิ่งพูดไปตัวอย่างนะครับคู่สนทนาของคุณพูดว่าผมมีความคาดหวังสูงมากและอยากได้เงินเพิ่มคุณเองก็ตอบกลับไปว่าอยากได้เงินเพิ่มการ mirroring อาจจะทำให้รู้สึกแปลกๆตอนเริ่มทำนะครับแต่ถ้าฝึกฝนบ่อยๆมันจะส่งผลที่มหัศจรรย์มากเพราะการทำ mirroring จะทำให้อีกฝ่ายอยากจะให้ข้อมูลออกมามากขึ้นวิธีนี้ทรงพลังกว่าการถามว่าคุณหมายความว่ายังไงเพราะเมื่อคุณถามคำถามนั้นมันทำให้อีกฝ่ายได้มีเวลาหยุดคิดเพื่อแก้ไขสิ่งที่เพิ่งพูดออกไป
แต่การ mirroring จะช่วยทำให้บทสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่นและทำให้อีกฝ่ายเปิดเผยข้อมูลออกมามากขึ้นหลังจากที่คุณมิลเลอร์คู่สนทนาไปแล้วให้ลองนิ่งเงียบสัก 3-4 วินาทีนะครับเพื่อให้ผลของการมิลเลอร์ได้สร้างความมหัศจรรย์ออกมาบทเรียนที่ 3 ความเข้าอกเข้าใจเชิงกลยุทธ์ความเข้าอกเข้าใจเชิงกลยุทธ์คือการเข้าใจความรู้สึกและกระบวนการคิดของอีกฝ่ายโดยรับฟังว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกเหล่านั้นโดยให้ความสำคัญกับการระบุอุปสรรคทางอารมณ์ที่กำลังขัดขวางไม่ให้ได้ข้อตกลงร่วมกันเมื่อคุณระบุอารมณ์ได้แล้วให้ตั้งชื่ออารมณ์นั้นหรือการทำ labeling การตั้งชื่อเป็นเพียงแค่การสรุปสิ่งที่อีกฝ่ายเพิ่งบอกและพูดกลับไปให้เขาการตั้งชื่อมักจะเริ่มด้วยดูเหมือนว่าฟังดูเหมือนว่าตัวอย่างเช่นนะครับหากคุณรับรู้ว่าคนคนนั้นพูดถึงนักเรียนของตนด้วยความใส่ใจอย่างมากในการจะตั้งชื่ออารมณ์เหล่านี้คุณเพียงพูดว่าดูเหมือนว่าคุณใส่ใจนักเรียนของคุณมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นให้เงียบไปและปล่อยให้พลังของการตั้งชื่อทำงานการ labeling นั้นได้ผลด้วย2เหตุผลหลักดังนี้นะครับ 1. อันดับแรกช่วยคุณยืนยันได้ว่าระบุอารมณ์นั้นได้ถูกต้องและ 2. มันได้แสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณเข้าใจอย่างแท้จริงซึ่งจะสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและทำให้คู่สนทนารู้สึกชอบคุณเพิ่มขึ้นและถ้าผู้คนชื่นชอบในตัวคุณโอกาสที่จะได้ข้อตกลงที่คุณต้องการก็จะเพิ่มขึ้นอีกถึง6เท่าการมีความเข้าอกเข้าใจทำให้2สมองได้รวมพลังกันในเมื่อเราต่างรู้สึกถึงความเข้าอกเข้าใจและเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกันสมองของคุณและพลังสมองของคู่สนทนาของคุณก็จะผนึกกำลังแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อีกขั้นของความเข้าอกเข้าใจเชิงกลยุทธ์มีอีกชื่อหนึ่งว่าการลดผลกระทบด้านลบโดยการใช้ labeling วิธีนี้ได้ผลเป็นพิเศษหากคุณรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามโกรธและอาจมีความคิดที่ไม่ดีต่อเราโดยก่อนจะไปเจรจาให้นั่งลงและคิดถึงทุกแง่มุมด้านลบที่คู่เจรจาอาจพูดโจมตีคุณมาได้จากนั้นก็ตั้งชื่อหรือ labeling ให้แต่ละด้านลบนั้นๆนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าคุณรู้ว่าลูกค้าโกรธคุณมากเพราะบริษัทของคุณทำพลาดในกำหนดเวลาส่งงานและไม่ได้ทำตามสัญญาที่สัญญาไว้ด้วยเหตุนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องคิดว่าคุณไม่น่าเชื่อถือและทำตามสัญญาไม่ได้ดังนั้นทันทีที่เริ่มเจรจากันก็ควรหาทางลดแง่ลบโดยพูดประมาณนี้ครับว่าอาจดูเหมือนว่าเราทำให้คุณผิดหวังเราไม่สามารถทำตามสัญญาได้ในสิ่งที่เราตกลงกันไว้นั่นทำให้คุณอาจพิจารณาที่จะไม่ติดต่อธุรกิจกับเราอีกซึ่งคุณมีสิทธิ์เต็มที่เลยนะครับที่จะคิดแบบนั้นทันทีที่คุณพูดแบบนี้คู่เจรจาจะคิดว่าอ้าวเขาคิดเหมือนฉันเลยฉันค่อนข้างชอบเขานะหากคุณไม่ลดประเด็นลบนั้นก่อนคู่เจรจาคงใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่ออธิบายว่าบริษัทคุณแย่ขนาดไหนแต่นี่คุณลดทอนอารมณ์ด้านลบทั้งหมดไปแล้วพวกเขาจึงมุ่งหาแนวทางแก้ปัญหามากกว่าบ่นเรื่องแย่ๆอารมณ์ลบและความกลัวต่อการสูญเสียส่งผลลบต่อสมองคนเรารุนแรงกว่าด้านบวกถึง3เท่าดังนั้นพยายามช่วยคู่เจรจาปลดปล่อยอารมณ์ลบนั้นครับแล้วผลลัพธ์จะออกมาดีขึ้นอย่างมากบทเรียนที่ 4 เริ่มต้นด้วยคำว่าไม่การพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้คำว่าใช่หรือคำว่า yes นะครับไม่ได้ทำให้คุณเข้าใกล้ชัยชนะแต่อย่างใดซึ่งตรงข้ามกับความเชื่อทั่วไปเพราะคำว่าไม่ต่างหากคือเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจาไม่ใช่จุดสิ้นสุดเมื่อคุณตอบใช่ต่อเรื่องอะไรคุณมักจะรู้สึกผูกมัดหรือติดกับดักทันทีตัวอย่างเช่นหากผมมาหาคุณและพูดว่าเราคุยกันสัก5 นาทีได้ไหมครับพอคุณตอบว่าใช่หรือได้สมองของคุณจะเริ่มคุ้นคิดต่อทันทีเช่นจะเกิน5 นาทีแค่ไหนกันนะฉันจะติดอยู่ที่นี่อีกเป็นชั่วโมงแล้วจะต้องกลับบ้านดึกหรือเปล่าหรือเธอคนนี้หรือเขาคนนั้นจะมาเสนอขายไอเดียที่น่าเบื่ออีกไหมสารพัดเรื่องฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นในใจครับและนั่นทำให้คุณเสียสมาธิในการเจรจาจนแค่อยากจะหาทางออกจากสถานการณ์ให้ไวที่สุดเทียบกันแล้วแทนที่จะพยายามกดดันให้คุณตอบว่าใช่แต่ถ้าผมมาพูดอีกอย่างว่านี่ไม่ใช่เวลาที่ดีหรือสะดวกที่จะคุยกันสัก5 นาทีใช่ไหมครับคุณก็น่าจะตอบว่าไม่ใช่แต่อีก15 นาทีน่าจะได้นะขอฉันทำ x y z นี้ให้เสร็จก่อนแล้วเจอกันที่โต๊ะได้ไหมครับนั่นแหละครับคุณจะรู้สึกปลอดภัยเพราะไม่ได้ตอบตกลงไปตั้งแต่แรกแถมการพูดว่าไม่ทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้โดยตัวคุณเองที่พูดออกไปว่าเจอกันอีกใน15 นาทีและเมื่อคุณรู้สึกว่าควบคุมได้มันจะทำให้คุณคิดได้ไวและเร็วขึ้นช่วยมีสมาธิกับการแก้ปัญหาอย่างเต็มที่รวมถึงหลังจากที่คุณพูดว่าไม่ออกไปแล้ว
คำถามที่ตามมาอีก2-3ข้อในสถานการณ์นี้ที่คุณตอบไปเองพร้อมๆกันหมดแล้วผมก็ไม่ต้องมาถามซ้ำให้เสียเวลาว่าเราจะพบกันที่ไหนและเมื่อไหร่คุณให้ข้อมูลที่ต้องใช้เพื่อดำเนินการทุกอย่างครบโดยที่ผมไม่ต้องเอ่ยปากด้วยซ้ำบทเรียนที่5 That's right หรือคำว่าใช่เลย That's right คือหนึ่งในวลีที่มีพลังที่สุดที่คุณอยากจะได้ยินจากการเจรจาและเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามตอบวลีนี้คุณก็แค่เอาคำพูดของคู่เจรจามาทวนซ้ำกลับไปให้ได้ฟังอาจฟังดูง่ายและเหมือนเป็นเรื่องที่โง่ๆแต่ได้ผลจริงๆนะครับมันเหมือนเป็นการเร่งเร้าความเข้าอกเข้าใจจากอีกฝ่ายให้พุ่งพรวดขึ้นมาเมื่อได้ยินคำว่า That's right คุณมั่นใจได้ว่าเกือบปิดการเจรจาแบบสวยงามได้แล้วเพราะ That's right คือประโยคที่เราพูดต่อเมื่อเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายเข้าใจเราหมดแล้วและเชื่อว่าพวกเขาเข้าใจเราอย่างแท้จริงเรายังมักพูด That's right หรือใช่เลยในจังหวะที่เข้าใจเราด้วยแต่ที่สำคัญนะครับระวังเวลาที่อีกฝ่ายพูดว่า you are right หรือคุณพูดถูกแล้วนั่นหมายถึงคุณพลาดอย่างสมบูรณ์แล้วครับความแตกต่างระหว่างวลี2วลีนี้น้อยนิดมากแต่ส่งผลใหญ่หลวงเพราะเมื่อใครบอกคุณว่า you are right หรือคุณพูดถูกแล้วส่วนใหญ่พวกเขาจะพยายามที่จะปัดคุณออกไปหรือหาทางจบการสนทนาให้เร็วที่สุดการรับมือกับผู้คนนั้นถือเป็นภารกิจที่ยากลำบากที่สุดงานหนึ่งครับต่อให้คุณยอดเยี่ยมในหน้าที่การงานของตัวเองมากขนาดไหนแต่หากมีทักษะการเข้าสังคมที่อ่อนด้อยก็มีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะมีปัญหายุ่งยากในการทำงานเรามาสรุปส่งท้ายเนื้อหาในวันนี้กันสักนิดนึงนะครับสรุป5บทเรียนสำคัญจากหนังสือ Never Split the Difference 1. คือทำความเข้าใจก่อนตั้งใจฟังอย่างตั้งใจแสดงความเข้าใจและเคารพคู่เจรจาของเรา 2. คิดว่ามันไม่ใช่การต่อสู้ค้นหาว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรจริงๆมุ่งเน้นในการเปิดเผยข้อมูลสำคัญเหล่านั้น 3. นะครับเข้าอกเข้าใจเชิงกลยุทธ์ระบุอารมณ์และความคิดของคู่เจรจาให้ได้และตั้งชื่ออารมณ์เหล่านั้นเพื่อลดอุปสรรคต่างๆ 4. เริ่มต้นด้วยคำว่าไม่เพื่อควบคุมสถานการณ์และกระตุ้นให้คู่เจรจาคิดและเสนอทางเลือกให้กับเราสุดท้ายนะครับ That's right ย้ำคำพูดคู่เจรจากระตุ้นความเข้าอกเข้าใจและปิดการเจรจาอย่างสวยงามพยายามจำไว้นะครับว่าทักษะการเจรจาต่อรองเป็นทักษะที่สำคัญมากๆการพัฒนาความสามารถนี้จะช่วยส่งเสริมความสำเร็จในชีวิตและในการทำงานของเราแน่นอนครับวันนี้ผมนิววรชัยขอลาไปก่อนหากเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ขอฝากทุกคนช่วยกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับแล้วพบกันได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ